มหานครเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งประจำที่และโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดเก็บสัมภาระในที่ต่างก่อนลงจากเครื่องบินกรุณาตรวจนับสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยครับในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันเติมสิทธิ์นักบินผู้ช่วยบริการและพนักงานต้อนรับทุกคนขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการของเราในวันนี้และผมเป็นยิ่งวันที่ได้ต้อนรับท่านอีกในที่ต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณละสวัสดีครับBecause now we have landed at Suvarnabhumi International Airport Bangkok. First static please remain seated and do the cabin opening the overhead compartments. Before leaving, please ensure that you have all your purse not belonging with you. On behalf of AirAsia, Captain Term Seat First Officer Utika and all cabin crew would like to thank you very much for flying with us today. It was a pleasure to have you on board, and we look forward to welcome you again soon. For today, thank you and have a pleasant day. ขอบคุณครับคลิปนี้ถ่ายไม่เยอะมากจะดูตอนแลนด์เฉยๆดูซิเป็นไงดูดิเป็นไงถ่ายสองมุมอ่ะดูดิเป็นไงก็ค่อนข้างเรียวนิด